สวัสดีค่ะเรื่องเล่าจากหลวงพ่อพระราชมยานหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสูงของเรานะคะท่านเล่าเกี่ยวกับเรื่องตายแล้วไปไหนมาให้ฟังใน EP นี้ค่ะเป็นตอนที่2ค่ะเรื่องประสบการณ์ตายของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่านนะคะท่านเล่าว่าในสมัยที่หลวงพ่อปานอายุ38ปีถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้ที่มีความดีประกอบไปด้วยความเมตตาปราณีท่านเป็นพระที่ช่วยปกป้องคนอื่นมามากก็ตามแต่ขึ้นชื่อว่ากฎแห่งกรรมไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้วันหนึ่งหลวงพ่อปานไปที่วัดประตูสารจังหวัดสุพรรณบุรีวัดนี้จะอยู่ทางฝั่งตะวันตกของจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นต้นทางที่จะไปวัดป่าเลไลในสมัยนั้นตอนเย็นท่านเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำก็ถอดอังสะของท่านก็มีพระเครื่องอยู่แล้วท่านก็ล้มลุกไม่ได้ท่านถูกบังฟันเขาใช้คาถาตั้งใจจะฟันคนไหนเขาก็จะฟันผลักฟันฟักแฟงตามแต่เขาจะว่าคาถาจะฟันให้ถูกตรงนั้นเขาฟันวัตถุแต่แผลมันจะปรากฏที่ร่างกายผิวหนังภายนอกจะไม่ปรากฏรอยแผลท่านถูกบังฟันเป็นแผลยาวในอกข้างในและยังเป็นรอยนูนผลที่สุดก็ต้องหามกันลงเรือแจวหลวงพ่อปานเวลาไปไหนท่านจะใช้เรือสัมปันนีมีเก๋งทาสีขาวทั้งลำมีคนแจวหัวแจวท้ายในขณะนั้นท่านมีอาการใกล้ปางตายท่านขอร้องให้พาท่านกลับวัดแต่พอมาถึงวัดบางซ้ายในปรากฏว่าอาการของท่านหนักมากท่านบอกให้แวะเข้าไปที่วัดบางซ้ายในก่อนให้หามท่านขึ้นไปบนศาลาก็อาศัยศาลาท่าน้ำนอนอยู่แล้วให้ไปตามอาจารย์จาบเป็นหมอที่เป็นเพื่อนของท่านต้องใช้ม้าไปรับกันในสมัยนั้นซึ่งบางบานมันไกลมากอาจารย์จาบมาถึงก็จับชีพจรแล้วบอกว่าท่านปานยังไม่ตายไปธุระประเดี๋ยวก็กลับอาจารย์จาบบอกว่ายาชั้นเป็นยาสูงพระต้องใช้ยาสูงใช้ยาต่ำไม่ได้สมัยนั้นเป็นป่าเป็นดงเป็นทุ่งตลาดไม่มีท่านก็เดินไปเด็ดยอดไม้ยอดมันสูงท่านก็บอกว่านี่เขาเรียกยาสูงวันนั้นยังไม่ฟื้นผ่านไปสัก6-7ชั่วโมงใกล้รุ่งหลวงพ่อปานจึงรู้สึกตัวแล้วก็ฉันยาของอาจารย์จาบเป็นอันว่าท่านก็หายแล้วก็เล่าความเป็นมาให้ฟังว่าขณะที่ท่านเจ็บเขาก็หามลงเรือท่านก็ภาวนาบ้างพิจารณาบ้างให้จิตเป็นสุขท่านไม่ได้ปล่อยกรรมฐานเลยต่อมาอาการมันเครียดหนักท่านจึงสั่งให้ขึ้นที่วัดบางซ้ายในคิดว่าไม่ถึงวัดบางนมโคเพราะวัดบางซ้ายในนั้นจะถึงวัดบางนมโคก็ต้องแจวอีก2-3ชั่วโมงหลวงพ่อปานท่านบอกว่าเห็นท่าไม่ไหวก็ขึ้นไปนอนจับพระกรรมฐานให้เป็นปกติทุกคนในที่นั้นบอกว่าท่านสลบไปแต่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้สลบอาทิสมานกายมันออกคือตัวในออกจากตัวนอกมีสภาพเป็นกายเดินออกไปเรื่อยๆตามสบายพอไปถึงจุดสุดเข้าเขตชั้นดาวดึงส์ใกล้จะเข้าชั้นดุสิตเห็นอาคารลิบๆอยู่ข้างหน้าแพรวๆระยิบระยับเป็นสง่าสวยสดงดงามมากนักท่านตั้งใจจะไปสู่อาคารหลังนั้นปรากฏว่าขณะนั้นก็ได้ยินเสียงเรียกขึ้นว่าท่านปานหยุดก่อนท่านจึงเหลียวหลังมาดูเห็นเป็นพระพุทธเจ้ายืนสง่างามสวยอร่ามมีฉัพพนรังสีรัศมี6ประการท่านก้มลงกราบพระองค์ตรัสว่าจะไปไหนหลวงพ่อปานก็ตอบว่าจะไปชั้นดุสิตพระองค์บอกว่าคุณปานคุณยังไปไม่ได้ภาระใหญ่ของคุณยังมีอีกมากวัดวาอารามคุณยังสร้างไม่เสร็จและกิจอื่นที่คุณยังต้องทำยังมีอยู่จงกลับไปปฏิบัติงานให้เสร็จสิ้นเสียก่อนถึงจะไปได้สถานที่นี้เธอมีโอกาสจะได้อยู่แน่นอนหลวงพ่อปานก็บอกว่าร่างกายมันไม่ดีทนไม่ไหวทุกขเวทนามันหนักทนไม่ไหวจึงออกมาพระองค์ก็ตอบว่าหมอจาบเขาจะมารักษาแผลได้พิษต่างๆก็สลายตัวแล้วกลับลงไปเถอะพอสิ้นเสียงของพระพุทธเจ้าก็ปรากฏว่าจิตเข้าร่างพอดีหลวงพ่อปานท่านก็ลืมตาขึ้นใกล้สว่างแล้วจะถึงวันใหม่
หลวงพ่อปานท่านบอกว่ามันเป็นกฎแห่งกรรมมาจากโทษปาณาติบาตทำให้ร่างกายไม่ดีในชาตินี้ก็ต้องโทษปาณาติบาตของท่านเห็นจะไม่มีท่านก็บอกว่าต่อไปฉันจะต้องตายด้วยแผลอันนี้แต่เวลานั้นแผลได้หายไปหมดแล้วนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาท่านก็ไม่มีความประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอยู่แค่ปลายจมูกถ้าสิ้นลมปราณเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นเมื่อหายจากอาการไข้แล้วท่านก็ได้เล็งลัดความดีให้หนักขึ้นไปอีกคือสงเคราะห์บรรดาประชาชนทั้งหลายด้วยการรักษาโรคบ้างมีใครอดใครอยากที่ไหนท่านก็นำอาหารการบริโภคไปแจกพระวัดไหนไม่มีกฐินจะรับท่านก็ไปทอดกฐินถึง17วัดการก่อสร้างก็สร้างคราวเดียวกัน 3-4 วัดพร้อมๆกันและสำหรับจริยาวัดนั้นก็สั่งสอนอบรมพระทุกๆ15วันคือวันโกนของกลางเดือนกับวันโกนของวันสิ้นเดือนท่านจะต้องประชุมพระแนะนำข้อวัดปฏิบัติตามพระวินัยวิธีที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงจุดอย่างง่ายๆและอุปสรรคในการปฏิบัติของพระกรรมฐานการที่ท่านทำทุกอย่างอย่างนั้นจัดเป็นมหากุศลเพราะการทำบุญที่เป็นส่วนสาธารณะนั้นเช่นเอาข้าวสารเอาอาหารไปแจกคนยากจนเอาเสื้อผ้าไปให้ใส่ถ้าจะเปรียบกับประเภทนี้ก็จะมีความดีคล้ายถวายสังฆทานแต่เสมอสังฆทานไม่ได้เพราะสังฆทานเป็นทานที่หมายเอาพุทธเจ้าเป็นประธานมีภริยสงฆ์เป็นผู้รับการที่เราให้กับคนบางทีคนรับก็เป็นคนที่มีศีลไม่บริสุทธิ์อานิสงส์ก็น้อยไปหน่อยถึงจะได้น้อยประการใดก็ตามบุญบารมีประเภทนี้ก็สามารถส่งผลให้เราได้เข้าถึงพระนิพพานได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตายจากชาติปัจจุบันนี้แล้วทางที่เราจะไปได้ก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกตัวอย่างเช่นท่านอังกุรเทพบุตรให้ทานแก่คนภายนอกพระพุทธศาสนาปรากฏว่าตายจากมนุษย์ไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกแต่ว่าสภาพร่างกายไม่ผ่องใสพอมีศักดาไม่เสมอด้วยเทวดาทั้งหลายแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นเทวดาแล้วถึงแม้จะเป็นเทวดาท้ายแถวก็ยังดีกว่ามนุษย์หัวแถวเพราะไม่มีแก่ไม่มีหิวไม่มีกระหายไม่มีความหนาวไม่มีความร้อนไม่มีการป่วยไข้ไม่สบายจะมีก็เพียงแค่เกิดเป็นเทวดาแล้วก็จะตายจากการเป็นเทวดาเท่านั้นฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลทานแก่คนภายนอกพระพุทธศาสนาหรือแก่คนในเขตพระพุทธศาสนาแต่ว่าไม่มีความเคารพในพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังการบำเพ็ญกุศลด้วยจะมีผลน้อยก็ตามแต่ถ้าทำบ่อยๆก็มีมากเหมือนกันเพราะการเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นปัจจัยทำให้เกิดความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและชาติต่อไปในชาตินี้ก็มีคนรักมากมายเพราะผู้ที่ให้ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้ที่ได้รับไปทางไหนก็จะมีแต่คนไหว้คนเคารพอันตรายก็ไม่มีการเดินทางไปทางไหนจะตกรถตกเรือจะหิวตายไปในระหว่างทางจะไม่มีสำหรับคนประเภทนี้ถ้าเราและท่านทั้งหลายมีความรู้สึกว่าการเกิดเป็นคนเต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้ถ้าเราจะเกิดไปอีกกี่ชาติเราก็จะพบกับความทุกข์อย่างนี้การคิดว่าการตายของเรานี้จะเป็นการตายครั้งสุดท้ายฉะนั้นทุกคนก่อนที่จะหลับให้คิดง่ายๆดังนี้ขึ้นชื่อว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเราอีกการตายคราวนี้เราจะขอไปพระนิพพานแล้วก็ภาวนาต่อท้ายสักเล็กน้อยว่านิพพานังสุขขังนิพพานังสุขขังนิพพานังสุขขังภาวนาอย่างนี้สัก3 ครั้งด้วยความเต็มใจการทำอย่างนี้ได้ชื่อว่าเจริญพระกรรมฐานขั้นพระนิพพานเวลาที่ท่านจะตายบุญกุศลทั้งหลายที่ทำแล้วจะรวมตัวทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งทานที่ได้มโนวิธิคืออภิญญาและวิชา3ควบกันนั้นก่อนจะหลับเมื่อศีรษะถึงหมอนเอาจิตไปตั้งไว้ที่พระนิพพานไว้ที่วิมานพระพุทธเจ้าก็ได้หรือไปที่วิมานของเราก็ได้ถ้าไปที่วิมานของเราให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก็จะพบท่านทันทีถ้าตัดสินใจอย่างนี้ว่าถ้าร่างกายนี้ตายไปเมื่อไหร่ขอไปที่นี่เมื่อนั้นเพียงเท่านี้แต่ต้องทำทุกวันนะเมื่อตายไปแล้วจะได้ไปนิพพานอย่างที่ปรารถนาไว้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังขอบคุณที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปจากตายแล้วไปไหนเรื่องเล่าของหลวงพ่อพระราชวายานหลวงพ่อฤาษีของเราในคลิปถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ